ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาสั้นๆนะครับผมสั่งซื้อถ่านชาร์จหรือแบตเตอรี่18650ยี่ห้อลิเชนมานะครับเขาบอกว่าเป็นของแท้จากร้านตัวแทนจำหน่ายนะครับก็มาดูกันแต่รู้สึกว่าเท่าที่จับดูน้ำหนักเยอะมากเลยนะครับแล้วก็วัสดุด้านนอกแล้วก็การออกแบบค่อนข้างงานสวยละเอียดดีเป็นสีเทานะครับมีรหัสแล้วก็มีบวกลบด้านนี้สวยโอเคเลยครับดูดีใช้ได้นะครับวัสดุซึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะใช้งานได้ดีตัวนี้เป็น 3.7 โวลต์ 2,500 มิลลิแอมป์นะครับผมตั้งใจจะเอามาทดสอบด้วยแล้วก็เอามาเปลี่ยนให้กับ DC UPS 5 โวลต์ 2 แอมป์ที่ผมเพิ่งเปลี่ยนให้กับสวิตช์ยี่ห้อ TP-Link ไปจากที่เคยรีวิวนะครับผมก็จะเอาตัวเนี้ยไปลองทดสอบดูว่าจะได้กี่ชั่วโมงตอนนี้เท่าที่ใช้งานมาตัว UPS ที่เป็น DC 5 โวลต์เนี่ยใช้งานกับตัว TP-Link Switch 1 กิกะบิตนะครับอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงก็คาดว่าเอาตัวนี้มาใช้ความจุเพิ่มขึ้น2เท่านะครับจากเดิม 1,200 นะตัวนี้เป็น 2,500 ก็น่าจะได้4ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันถ้าเกิดเวิร์กเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อตามลิงก์ใต้คลิปที่ผมแนะนำไว้ได้เลยไปเปลี่ยนให้กับ DC UPS ก็น่าจะใช้งานได้นานขึ้นนะครับตัวนี้ก้อนละ60 บาทเองนะครับ2ก้อนเนี่ยผมสั่งมาด้วยราคา120 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทดสอบด้วยเครื่องชาร์จลิโต้กาล่า LAI-500S เนี่ยจะได้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับผมจะใช้วิธีทดสอบการเทสแล้วก็เดินประจุดูค่าเอานะครับแล้วก็หลังจากนั้นทดสอบการใช้งานจริงกับ DC UPS รุ่นที่เคยรีวิวไว้นั่นแหละนะครับผมก็จะใช้เครื่องนี้ในการทดสอบนะครับตอนนี้ผมเข้าสู่โหมดชาร์จแล้วนะครับผมก็จะเปลี่ยนโหมดตอนนี้ลูกที่1ลูกที่1เป็นชาร์จนะครับผมก็จะให้เปลี่ยนเป็นโหมดเทสนะครับเทสตอนนี้เป็นเทสแล้วตามนี้นะครับแล้วก็เทสที่ความเร็ว 1,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับแล้วก็อีกก้อนหนึ่งเปลี่ยนเป็นโหมดเทสครับเทสที่ความเร็วเยอะหน่อยนะครับเปลี่ยนเป็น 1,000 มิลลิแอมป์อาวนะครับความเร็วในการชาร์จก็จะเป็น 3.66 โวลต์แล้วก็1แอมป์นั่นเองนะครับตัวนี้ 3.81 โวลต์1แอมป์3.66 โวลต์1แอมป์นะครับความเร็วในการชาร์จเข้าก็จะประมาณนี้นะครับผลการทดสอบวัดประจุด้วย Lito Gala LAI 500S นะครับมาดูกันผมชาร์จไปแล้ว2ก้อนตอนนี้เต็มแล้วนะครับเข้าสู่โหมดเทสก้อนที่1ครับตอนนี้ก้อนที่1อยู่ที่สำหรับการเดรนประจุนะครับเขาจ่ายไฟได้ประมาณ 2,768 มิลลิแอมป์โอ้ถือว่าเยอะกว่าสเปคนะสเปคเขียนว่า 2,500 นะครับตอนเขาอัดไฟเข้าเนี่ยอยู่ที่ 2,871 มิลลิแอมป์ก้อนที่2ครับตอนนี้ discharge หรือว่าจ่ายไฟได้ 2,760 มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็อัดไฟเข้าด้วย 2,822 มิลลิแอมป์นะครับตรงนี้นะการอัดไฟเข้าต้องใช้ประจุเยอะกว่าอยู่แล้วแต่ว่าตอนปล่อยออกเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเกินสเปคเยอะพอสมควรนะครับสเปค 2,500 จ่ายได้ 2,768 เกินมาต้อง 268 นะครับถือว่าเยี่ยมเลยกับ Richen 18650 สีเทารุ่นนี้ก็แนะนำครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสามารถที่จะเข้าไปอ่านสินค้าดูคอมเมนต์ได้เลยก้อนละ60 บาทใช้งานได้ดีเดี๋ยวลำดับถัดไปนะครับผมจะลองเอาไปสลับแทนที่แบตเดิมของ DC UPS ที่ผมเอาเปลี่ยนให้กับสวิตช์ก่อนหน้านี้ที่เป็น TP-Link นะครับดูว่าเขาจะสามารถจ่ายไฟสำรองให้กับสวิตช์ได้จาก2ชั่วโมงเป็น4หรือ5ชั่วโมงได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเอาผลมาให้ชมผมเอามาเปลี่ยนแทนแบตเดิมของ Full DC UPS รุ่นนี้นะครับซึ่งต้องใช้ไขควง6แฉกในการหมุนนะครับตัวนี้นะเราสามารถหมุนแบบนี้ได้เลยหมุนน็อตออกก่อนนะครับจะมีน็อต2ตัวนะครับสามารถหมุนน็อตออกแบบนี้เขาจะแน่นนิดนึงนะต้องค่อยๆแซะนะครับผมก็ลองถอดมาก่อนหน้านี้จนเป็นรอยหมดแล้วนะครับเพราะว่าสนใจที่จะเปลี่ยนนะครับต้องค่อยๆแซะแงะฝั่งซ้ายฝั่งขวาออกเพราะว่าเขาจะค่อนข้างแน่นนะครับต้องใช้วิธีค่อยๆแซะตอนนี้เนี่ยต้องค่อยๆงัดซ้ายงัดขวาออกมาครับเขาจะไม่มีสลักอะไรนะแต่ก็เหมือนทำออกมาค่อนข้างแน่นพอสมควรนะครับ
นี่นะครับจริงๆสามารถดึงแบบนี้ได้แต่สายไฟมันจะขาดต้องระวังด้วยนะเราเอามาก็เปลี่ยนได้เลยสังเกตดูโค้ดแบตเตอรี่นะครับ18650 1,200 มิลลิแอมตัวลิเชนที่ผมได้มาใหม่ตัวนี้น้ำหนักก็ใกล้เคียงกันแต่ลิเชนดูหนักกว่าเล็กน้อยนะครับเราสามารถเอามาแทนที่ได้เลยสังเกตที่ขั้ว B ลบ B บวกตัวนี้ขั้วบวกจะเป็นแบบนี้ขั้วลบจะเรียบนะครับก็แทนที่ตัวเดิมนี่นะครับเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับก็จะมีการบูตขึ้นมานิดนึงไฟกระพริบเสร็จแล้วก็ประกอบกับง่ายๆครับยัดเข้าไปตรงๆกดเข้าไปให้ลึกสุดนะครับจากนั้นก็ขันน็อตกลับเหมือนเดิมโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วบริเวณนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับถ้าเกิดตอนชาร์จไฟจะติดนิ่งสีน้ำเงินแต่ถ้าเกิดว่าตอนที่ถอดปลั๊กหรือไฟตกไฟบ้านไม่มีเขาจะเป็นไฟสถานะของแบตเตอรี่จ่ายออกนะครับจะเป็นไฟกระพริบ3 ครั้งหยุดนะตัวนี้คือถือว่าปกตินะครับผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้แล้วก็ตอนนี้สวิตช์ TP-Link ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับจากเดิมสำรองไฟได้2 ชั่วโมงกับแบตเตอรี่ที่มากับเครื่องนะครับมาดูกันผมจะถอดปลั๊กนะครับเพื่อที่จะให้เขาใช้งานจากแบตเตอรี่โอเคตอนนี้ถอดปลั๊กแล้วนะครับปล่อยให้เขาทำงานไปผมก็จะเริ่มจับเวลาตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เกิน2 ชั่วโมงไปเท่าไหร่นะครับกับแบตเตอรี่ใหม่ดิเช่นนะตั้งแต่จับเวลามาก็ได้เวลาจากเดิม2 ชั่วโมงเป็น8 ชั่วโมงนะครับกับแบตเตอรี่ลิเธียม1 ก้อนที่เปลี่ยนให้กับ4 full รุ่นนี้นะครับผมเอามาทดสอบกับ TP-Link 8 พอร์ตนะได้เวลาเพิ่มขึ้นเป็น4 เท่านะครับจาก2 ชั่วโมงเป็น8 ชั่วโมงค่อนข้างคุ้มค่ากับการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเปลี่ยนมาใช้ลิเธียมค่อนข้างได้ประจุเต็มที่เลย 2,700 มิลลิแอมตามที่ทดสอบครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่ต้องการลิเธียมของแท้ก็ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับของผมก็เอามาเปลี่ยนให้กับ DC UPS รุ่นนี้1 ก้อนรู้สึกว่าคุ้มค่ามากนะครับแบตเตอรี่เกินจากสเปคเยอะเลยขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ